ไปจะลงด้านล่างนะครับด้านล่างด้านล่างโกเจียนคิวเราแล้วอย่าจ่อหัวมา เอาล่ะพร้อมแล้ว ยาวเยอะจริงๆเนาะ
ยันกันกับหลักฐานภาพถ่ายที่เรามาผมมีภาพมาทำแผนที่ไว้แล้ว ค่ะ